นั่นคือสัญญาณอันตราย ถ้าคุณตื่นมาแล้วเหนื่อยทั้งที่นอนมาทั้งคืน รู้สึกไม่สดชื่น ปวดหัวตื้อๆหงุดหงิด น้ำหนักขึ้นง่าย และเจ็บป่วยบ่อย ร่างกายกำลังบอกว่า คุณนอนไม่มีคุณภาพค่ะ ไม่ใช่แค่นอนไม่พอ แต่นอนไม่สนิท แก้ได้ด้วย 3 อย่างนี้ค่ะ ห้องนอนต้องมืดสนิท อุณหภูมิ 18-22 องศา และเงียบที่สุด อาหาร งดคาเฟอีนหลังบ่าย 2 มื้อเย็นอย่ากินหนัก เลือกกล้วย นมอุ่น ปลา หรือไก่ที่ช่วยสร้างฮอร์โมนการนอนได้ พฤติกรรม วางมือถือก่อนนอน 30 นาที เข้านอนเวลาเดิมทุกวัน และรับแสงแดดตอนเช้าสัก 15 นาที เพื่อตั้งนาฬิกาชีวิตใหม่ ลองทำดูนะคะ แค่ 1-2 สัปดาห์ คุณจะตื่นมาแล้วรู้สึกต่างทันที แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้น ก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ค่ะ ฟังคลิปเต็มๆได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ